สวัสดีค่ะเกาะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะน้ำตาตกเป็กกี้ศรีธัญญาน้ำตาตกโดนโจรล้วงกระเป๋าฉกนาฬิกาหรูเรือนละล้านกว่าเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นดาราสายฮาเป็กกี้ศรีธัญญาถึงกับน้ำตาตกเมื่อไปออกงานแล้วต้องเจอเรื่องสุดช็อกเมื่อโดนฉกนาฬิกาเรือนหรูไปล่าสุดเป็กกี้ควงสามีไปแจ้งความที่สน.ห้วยขวางก่อนโพสต์ภาพนาฬิกาเรือนที่โดนขโมยพร้อมระบุว่าเมื่อคืนเป็กไปงานอีเวนต์ตอนขึ้นเล่นถอดนาฬิกาโรเล็กเยียร์มาสเตอร์2ไว้ในกระเป๋ามีโจรมาล้วงเอานาฬิกาเป็กไปตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้เป็กกำลังเดินเรื่องอยู่ที่โรงพักและสถานีที่จัดงานและสถานที่จัดงานด้วยน้ำตาแฮชแท็กพี่ๆร้านนาฬิกาเห็นใครเอาไปขายฝากแจ้งเป็กหน่อยค่ะแฮชแท็กข้อตัดพิเศษเพราะข้อมือเป็กเล็กมากขอบคุณค่ะจากนั้นสาวเป็กกี้โพสต์ถึงความคืบหน้าว่าขอบคุณสน.ห้วยขวางที่ช่วยติดตามเรื่องให้ด้วยความกรุณาวันนี้กลับบ้านนอนก่อนพรุ่งนี้มาใหม่ค่ะคดีคืบหน้าไปเยอะมากกราบขอบพระคุณค่ะสำหรับนาฬิกาโรเล็กเยียร์มาสเตอร์วางขายอยู่ในราคาล้านกว่าบาทขอขอบคุณข่าวสดค่ะ